สวัสดีครับวันนี้ผมมีบทความชื่อว่า6สัญญาณบ่งบอกว่าตับของคุณไม่แข็งแรงแล้ว 1. รู้สึกว่าในหัวยุ่งเหยิงไปหมดเวลาที่ตับของเราทำงานหนักจนเกินไปจะทำให้ระบบการกรองเลือดในร่างกายของเราแย่ลงส่งผลให้มีสารพิษต่างๆปะปนเข้าสู่สมองได้มากกว่าคนปกติ 2. น้ำตาลในเลือดต่ำหนึ่งในหน้าที่ของตับคือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดดังนั้นเวลาที่ตับมีปัญหาระดับน้ำตาลในเลือดของเราก็จะลดลงน้อยลงไปด้วยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าปกติฉุนเฉียวง่ายและไม่มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ 3. ฮอร์โมนไม่มีความสมดุลตับคืออวัยวะที่ช่วยควบคุมฮอร์โมนเพศของเราการทำงานของตับที่ผิดปกติจึงทำให้เกิดฮอร์โมนเอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนของเราไม่มีความสมดุลอาจเกิดปัญหาร้ายแรงอย่างการขาดความต้องการทางการเพศหรือมีการเป็นประจำเดือนที่รุนแรงมากกว่าเดิม 4. อารมณ์แปรปรวนปัญหาในเรื่องของความจำและอารมณ์ที่แปรปรวนอาจเกิดขึ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับตับอีกทั้งยังส่งผลให้เกิดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้า 5. ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันหลายๆคนอาจเชื่อว่าการที่เราเป็นหวัดได้ง่ายหรือติดเชื้ออยู่บ่อยๆนั้นเกิดจากการที่เราขาดวิตามินซีแต่ความจริงแล้วสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีอาการเหล่านั้นคือการทำงานผิดปกติของตับเพราะตับคือสิ่งที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรายิ่งตับแข็งแรงเท่าไหร่ร่างกายเราก็จะสามารถต้านไวรัสได้ดีเท่านั้น 6. สุขภาพตับแย่ทำให้เกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับสิ่งหนึ่งในอาการผิดปกติที่เกี่ยวกับการนอนหลับทำให้เราหยุดหายใจหรือภาวะการหยุดหายใจตลอดการหลับเป็นเวลา10 วิแล้วร้ายกว่านั้นอาจ 2-3 นาทีเลยทีเดียวและอาการดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงเกือบตลอดของการนอนหลับของเราซึ่งเราสังเกตได้ง่ายว่าเรานอนกลนหรือไม่หรือเป็นบ่อยมากจนผิดปกติส่วนหนึ่งอาจเป็นผลจากการทำงานของตับที่ไม่ดีนั่นเองขอบคุณครับ